الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء اللهนี่นะครับในทำนองรัสในสุราษฎร์ฟาติฮะนะโจทย์ของเราคือทำนองรัสนะครับด้วยกับมูฮัมหมัดฮะดิษเนี่ยเชี่ยวชาญนะครับมากๆในทำนองยาฮาระกะห์นะจึงสามารถอ่านทำนองยาฮาระกะห์ในสุราษฎร์อัลฟาติฮะได้อย่างสวยงามนะต้องว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในสุราษฎร์อัตตินนะในทำนองยาฮาระกะห์ถือว่าทำได้สุดยอดมากๆเลยเยี่ยมเลยแสดงว่าเป็นคนรักทำนองยาฮาระกะห์อยู่แล้วนะแต่สำคัญก็คือในทำนองรัสเราก็จะต้องทำการฝึกฝนด้วยนะเพื่อเป็นการประเมินนะโดยรวมถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ไปกัน